สวัสดีค่ะปุ๊กกี้เข้าบ้านนะคะ วันนี้ปุ๊กกี้กำลังจะออกกำลังกาย ก็เลยว่าจะทำเมนูกินหลังออกกำลังกายสักเมนูหนึ่งเพลินเมื่อเช้าได้นี่มา แบบเมนูมันไม่อ้วนนะคะ นี่เลยผัดใส่บัวเดี๋ยวจะทำก่อนไปออกกำลังกายนะคะไปตามไปชมเลย วันนี้ปุ๊กกี้ทำเองนะมาเร็วแทนปุ๊กกี้ก็จะมาปอกอันนี้ก่อนเลยนะคะ นี่เลยแชวบต้องปอกสายบัวก่อนนะก็ต้องปอกทีละอันนะโอ้โหแบบกุลสตรีมากปอกทีละอันนะคะต้องเรียบร้อยหน่อยงั้นตัดต่อไปเลยแล้วกันนะคะพอปอกเสร็จแล้วนี่เลยเสร็จแล้วนี่อุ้ยอันที่ว่าไม่ดีก็ออกเลือกแต่อันดีๆอันนี้อันสวยๆนะโอเคเสร็จเรียบร้อยไปทำกันเลยค่ะนี่เลยปุ๊กกี้ก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะใส่ไปนิดเดียวปุ๊กกี้ลืมซื้อกระเทียมมานะงั้นปุ๊กกี้ใส่แต่พริกก็พอแล้วก็จะเปิดไฟนะคะใส่พริกไปแล้วกระเทียมลืมซื้อใส่พริกก็ได้ไม่เป็นไรเพราะเรากินเองนะง่ายๆปุ๊กกี้โขนบ้านพริกไปเลยใส่กับน้ำมันนะคะโอเคแล้วคราวนี้ก็จะใส่หมูลงไปนี่เลยน้ำไปเลยค่ะขาดไม่เท่ากันนะแล้วก็นี่ใส่นี่ไปเลยโอ้โหกินพริกขึ้นจมูกใส่บัวนะคะอร่อยแน่นอนอย่างนี้ใส่เข้าไปเลยแล้วก็ผัดไปค่ะโอ้โหสีสวยมากโอเคพักไว้สักครู่พี่ก็จะมาปรุงรสนะคะเริ่มปรุงรสกันเลยมันหอยมันไม่ค่อยลงนะคะไม่ได้ลงเยอะเนี่ยก็นี่เลยฝาเขียวแชบผงชูรสเล็กน้อยแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะพอหวานๆนิดนึงโอเคคราวนี้เราก็มาผัดต่อนี่โอ้โหสีมันก็จะเปลี่ยนแบบนิดนึงนะเดี๋ยวรอสุกแป๊บนึงโอ้น่ากินนี่ก็ได้แล้วนี่รอสุกเรียบร้อยโอเคค่ะ
นี่เลยเรียบร้อยฝีมือปุกกี้เอง น่ากินไหมควันร้อนๆควันออกกล้องเลยอ่ะนี่เลย นี่เดี๋ยวปุกกี้จะมาชิมให้ดู แต่ปุกกี้จะไม่กินข้าวให้ดูนะวันนี้เพราะว่าปุกกี้ต้องออกกำลังกายก่อน แต่ว่าน่ากินมากเลยอะชิมหน่อยดิโอ้ยหมูสับร้อนอร่อยอร่อยมากเผ็ดนิดๆน่ะจะกินข้าวเลยหรือไม่ต้องออกกำลังกายดีเอ้ยไม่เอาออกกำลังกายดีกว่าเดี๋ยวชิมอีกคำหนึ่งนะสุดยอดงั้นคลิปนี้บุกกี้ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวออกกำลังกายเสร็จเดี๋ยวบุกกี้เข้ามากินนะเทปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย โอ้พี่ขึ้นคอฝากติดตามด้วยนะคะกดติดตามด้วยนะกดตัวสีแดงๆอ่ะบ๊ายบาย